สวัสดีนะคะรอนานกันไหมวันนี้มาจะเล่าให้จบวันนี้แหละวันนี้ยังไงก็ต้องจบนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะกิ๊กขอแก้ข่าวหน่อยว่าคลิปก่อนหน้านี้กิ๊กบอกชื่อฆาตกรต่อเนื่องเมื่อ18 ปีที่แล้วผิดอ่ะคือจริงๆเขาชื่อนายวิสุทธ์นะไม่ใช่นายเลืองศักดิ์นายวิสุทธ์เขาเป็นผู้ฆาตกรต่อเนื่องเนาะที่คุณเต๋ตอนนั้นเขาจับเข้าคุกไปนะคะแล้วก็เพิ่งออกมาหลังจากนั้นก็ปิดชีวิตตัวเองนะคะหลังจากออกจากคุกได้ไม่นานนะคะก็ปิดชีวิตตัวเองเพราะว่าอยู่ที่บ้านเขาไม่เหลือใครแล้วเขาก็เหมือนกับเป็นแพ้รับบาปอะเขาก็เลยน้อยใจก็ปิดชีวิตตัวเองเรียบร้อยนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคะแล้วก็แม้กระทั่งเขาเสียชีวิตก็ยังมีฆาตกรมีเกิดการฆาตกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะคดีถัดมามันจะมีคดีก่อนนี้จะเป็นเสียชีวิตยกครัว4 คนนะคะมีพ่อแม่แล้วก็เด็กอีก2 คนถัดมาเป็นคุณจิลานะคะเป็นสาวไฮโซนะคะขับรถไฮโซแล้วก็ที่มีประวัติเรื่องของชนคนตายนะคะแล้วก็ถูกฆาตกรเนี่ยก็คือทุบใบหน้าเหมือนกันทุบขาเข่า2 ข้างเนาะยังจำได้เนาะส่วนขัดมาเนี่ยเป็นคดีของพออกนกนะคะที่โดนกรีดที่แขนแล้วก็เฉือนที่คอแล้วก็ทุบใบหน้าเหมือนกันนะคะซึ่งทั้งคดีตายยกครัวเนี่ยคือก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าสภาพศพไม่ได้ไม่ฆาตกรรมไม่เหมือนกันนะคะก็ส่วน2 คดีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถูกทุบที่ใบหน้าประชาชนก็เลยคิดว่าเอ้าฆาตกรก็ยังน่าจะยังมีอยู่ไหมหรือว่าคนนั้นอ่ะเป็นแพะรับบาปก็คือนายวิสุทธ์อ่ะเป็นแพะรับบาปหรือเปล่าเพราะว่ามันก็คือยังฆาตกรยังลอยนวลอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเหมือนกับมาต่อว่าทางตำรวจเพราะว่าตำรวจเองก็ยังจับฆาตกรไม่ได้แล้วก็ฆาตกรเหมือนคดีเดิมๆมันก็ยังคงวนเวียนอยู่นะคะมันก็คือกลายเป็นว่าทุกคนน่ะก็คือมองตำรวจไม่ดีแล้วก็ทำให้ประชาชนหลายๆคนเกิดความไม่ปลอดภัยและไม่ไว้วางใจสาเหตุมันก็คือว่าคุณเตดเนี่ยที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยพ่อหมอตุลเนี่ยพ่อหมวดตูนเนี่ยเขาอะจะลงการเมืองเพราะเขาถูกทาบทามจะเป็นนักการเมืองแต่พอดีข่าวแบบนี้มามันทำให้เขาแบบภาพลักษณ์แย่นะคะถ้าเกิดเขาไปลงสมัครนักการเมืองเนี่ยมันจะทำให้เขาคะแนนในการเลือกเขามันลดลงฉะนั้นเขาก็เลยมาแก้ปัญหานะคะโดยที่เช้าวันถัดมาเนี่ยเขาก็เลยมาประกาศนะคะบอกว่าโดยที่ใครยังไม่รู้เลยนะเขาก็บอกว่าประกาศนะคะว่าจะเปลี่ยนทีมสืบสวนคดีฆาตกรรมนี้นะคะจากของผู้หมวดตุลให้กับสารวัตรแดนสยามนะคะซึ่งสารวัตรแดนสยามก็เข้ามารับผิดชอบคดีนี้แล้วก็จะจบคดีนี้ให้เร็วที่สุดนะคะเรื่องของอันนี้ก็กลายเป็นว่าทางผู้หมวดแดนสยามเนี่ยก็เลยต้องเอาศพ2 ศพนะคะของผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยจะเอาศพไปตรวจนะคะที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะขอย้อนไปก่อนหน้านี้เมื่อ18 ปีที่แล้วนะคะตำรวจสารวัตรเตดเนี่ยที่เขายังเป็นนายน้อยๆเนี่ยเขาก็คือเคยทำคดีฆาตกรรมแบบนี้แหละโดยตอนแรกอยู่ในการชันสูตรของอาจารย์ลิขิตนะคะแต่ถูกย้ายไปที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ปิดคดีอย่างง่ายดายนะคะแล้วก็จับคนร้ายง่ายๆนะคะซึ่งทางอาจารย์ลิขิตเนี่ยเขาเคยได้ชันสูตรทันได้ตรวจชันสูตรคดีที่2อยู่ซึ่งเขาผลการตรวจชันสูตรของเขากับที่โรงพยาบาลตำรวจมันไม่ตรงกันซะเลยนะคะเขาก็เลยไม่ไว้วางใจกับท่านผู้บังคับบัญชานะคะให้เอาศพไปที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะก็โต้เถียงกันอยู่นานยังไงก็ไม่ยอมนะคะเพราะว่ามันจะทำให้แบบไม่สามารถจับผู้ร้ายได้อะไรเงี้ยยังหาฆาตกรไม่ได้นะคะเพราะว่าทางหมอรันกับทางพ่อหมอรันเนี่ยก็ยังคงฝังใจว่าฆาตกรคนนั้นเป็นใครยังลอยนวลอยู่หรือเปล่าเพราะว่ามันก็คือทำลายครอบครัวเขาไงคือแม่หมอรันเสียเพราะฆาตกรคนนี้ไงก็เลยอยากจะจัดการเองก็ยังไม่ยอมให้ศพไปนะคะก็ถกเถียงกันอยู่นานสุดท้ายก็สารวัตรแดนสยามก็กลับไปมือเปล่านะคะไปบอกบิ๊กเตดนะว่าเขาไม่ให้จนกระทั่งอันนี้ก็ผ่านไปก็ยังไปไก่เกลี่ยกันอยู่นะคะพอมาวกมาที่ผู้หมวดตุลของเราหลังจากที่พ่อของตัวเองเนี่ยเปลี่ยนคนดูแลคดีนี้นะคะก็หมวดตุลเองก็ยังไม่ยอมแพ้นะก็ยอมปล่อยคดีไปแหละแต่ว่าก็จะสืบราชการลับๆนะคะแต่ว่าคนรู้เห็นก็มีแค่หมวดตุลกับหมวดจิวซึ่ง2 คนมันก็ไม่เพียงพอนะคะก็เลยมาถามก็หาทีมนะคะก็จะได้หมอรันเข้ามาช่วยอายการที่วาเข้ามาช่วยนะคะเพื่อนเมย์ก็มาช่วยนะคะแล้วก็มีสารวัตรพิเชษเข้ามาช่วยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผู้หมวดตุลก็นับถือนั่นแหละเขาก็อยู่ฝั่งนี้นะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นดาบนะคะที่เก่งในเรื่องของอะไรนะไซเบอร์นะคะเขาเคยรื้อแชทก่อนหน้านี้นะคะที่น้องที่กระโดดตึกเขาก็คือเคยรื้อแชทเรื่องนี้แสดงเขาก็เลยเก่งในเรื่องของ IT ด้วยนะคะ
พอจัดทีมครบนะคะก็ได้ประชุมซึ่งการประชุมครั้งนี้ไปประชุมที่บ้านหมวดจิวนะคะก็เขาบอกว่าห้องเขาว่างอันนึงก็เลยได้ประชุมที่ตรงนั้นแล้วก็เขียนไว้บอร์ดอย่างชัดเจนเลยว่าฆาตกรรมเนี่ยมันอะไรคือแรงจูงใจและเขาอะฆ่าไปทำไมฆ่าใครแล้วก็เหยื่อถัดไปเป็นใครนะคะที่แน่ๆก็คือมาวิเคราะห์ตรงที่สาวไฮโซที่ถูกฆ่าตายที่กลางถนนเนาะก็คือแล้วก็ทุบเข่าสองข้างลักษณะการเสียชีวิตก็คือเขาว่าทุบเข่าแล้วชันเข่าขึ้นมาข้างนึงแต่ใบหน้าเละอยู่แล้วนะใบหน้าเละอยู่แล้วนะคะตอนแรกอะบอกว่าน่าจะเป็นในเรื่องของสูบเลือดสูบเนื้อจากปูอะไรสักอย่างแต่คือพอหลังๆก็มาวิเคราะห์คำสุภาษิตอันนึงก็คือกระต่ายขาเดียวยืนกระต่ายขาเดียวนะคะน่าจะเข้ากับอันนี้เพราะว่าเขาอะไปดูประวัติเดิมว่าเคสเนี้ยเคยมีปัญหากับชนผู้พิการเสียชีวิตและเขาก็คือผลมันกลายเป็นว่าคนนี้ไม่ผิดนะคะกลายเป็นคนผู้พิการผิดที่วิ่งชนหน้ารถเขามันก็กลายเป็นว่าหรือว่ามันจะเข้ากับสำนวนนี้ที่ผู้ร้ายเนี่ยเขาจงใจจะให้แบบทุกคนเห็นแล้วก็ให้ทุกคนเป็นข่าวหรือคดีนี้มาใหม่นะคะแล้วก็ส่วนผอเนี่ยผอถูกกรีดนะคะมันก็เหมือนอารมณ์สูบเลือดสูบเนื้อนะอันนี้ก็ไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์เหมือนกันแต่ว่าเลือดไหลอาบไปหมดเนาะเขาก็เลยคิดคอนเซ็ปต์ว่าสูบเลือดสูบเนื้อหรือเปล่าเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรเขาเอาเงินของนักเรียนมาใช้ส่วนตัวเด็กนักเรียนกินข้าวทีละนิดทีละหน่อยโรงเรียนก็ไม่บำรุงไม่ดูแลนะคะแล้วก็เลยมาจบด้วยการเสียชีวิตแบบนี้นะคะทีนี้พอหาสาเหตุได้แล้วก็มาหาว่าเขาเกี่ยวข้องกับใครบ้างนะคะแล้วก็มันพอดีมันมีคดีเรื่องของกวินที่เป็นเพื่อนของพี่ตินเนี่ยเขาเคยทำคดีเรื่องของการมีเซ็กแล้วซาดิสนะคะมีผู้มาร้องเรียนว่าเขาใช้ความรุนแรงนะคะทำร้ายร่างกายแต่ว่าด้วยผู้หญิงคนนั้นเขาไม่เอาความไงก็เลยปล่อยไปแต่พอมาดูไปคือมันสอดคล้องกับกวินเพราะว่าผู้หญิงที่ถูกฆาตกรรมเนี่ยคุณกุลจิลาเนี่ยเขาเกี่ยวข้องเคยรู้จักกันตั้งแต่สมัยนักเรียนส่วนผอกนกเนี่ยเขาเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ตั้งแต่สมัยนักเรียนคู่กับพี่ตินเลยนะคะตอนนั้นก็เลยมีความเกี่ยวข้องแต่ก็ยังจับประเด็นไม่ได้ว่าการฆ่าครั้งนี้อะไรคือแรงจูงใจนะคะยังหาแรงจูงใจไม่ได้แต่คิดว่ากวินน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องใจหนึ่งว่ามีส่วนเกี่ยวข้องแต่ก็ยังคงรวบรวมข้อมูลได้เท่านี้อยู่นะคะพอเช้าวันถัดมามีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นอีกนะคะเป็นสสผู้หญิงกิ๊กก็จำชื่อไม่ได้นะสสผู้หญิงเขาเสียชีวิตตอนแรกก่อนที่จะพบศพเนี่ยมีคุณลุงคนนึงนะคะเดินตอนเช้ามาหลังฝนตกเนี่ยคุณลุงก็เดินไปแล้วก็น้องหมาเขาเนี่ยก็ไปดมกลิ่นก็ไปดมแต่ก็ไม่เห็นอะไรสรุปก็คือเห็นลูกกระตาขาวๆคล้ายลูกกอล์ฟนะคะก็กลายเป็นว่าถัดไปมันก็คือแบบเจอลูกตาอีกข้างนึงเจอหูแล้วก็เจอศพนะคะก็กลายเป็นว่ารับแจ้งความมีถูกฆาตกรรมเกิดขึ้นนะคะแต่ทีนี้ศพอันเนี้ยก็คือมันมีอยู่ว่าเคสเนี้ยเขาเป็นสสนะคะเขาเหมือนเขาหาเสียงแล้วเขาได้ผลลัพธ์ที่ดีได้เป็นสสนั่นแหละเขาก็เลยเหมือนกับเขาเรียกว่าขับรถนะประชาสัมพันธ์ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะแล้วว่าวันนั้นคือวันฝนตกฆาตกรก็คือเหมือนซื้อรถจากตลาดมืดนะคะเป็นรถเก่าๆนะคะเพื่อมาขวางทางรถสสคันนี้จริงๆเขาจะมีนัดกับพ่อกวินนะคะมีนัดกับพ่อกวินจะไปกินข้าวกับพ่อกวินประมาณนี้เขาก็เลยเกิดอุบัติเหตุเสียหลักชนกับต้นไม้ซะก่อนในขณะเดียวกันนะคะผู้ร้ายเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับพอเหยื่อสลบใช่ไหมเขาก็เอาผู้ร้ายออกมาเอาเหยื่อมานอนข้างนอกแล้วก็เป็นโปสเตอร์รูปของผู้หญิงคนนี้แหละสสคนนี้แหละเป็นปูรองพื้นแล้วก็ฆาตกรรมผู้หญิงคนนี้โดยวิธีนะคะเขาก็บอกว่าเขาก็คือแบบเป็นใส่ชุดแบบเขาเรียกว่าชุดกันฝนสีดำเหมือนเดิมแล้วเขาก็บอกกับผู้หญิงคนนี้ว่าจำได้ไหมทำอะไรไม่ดีไว้เนี่ยแล้วเขาก็มัดปากอยู่นะผู้หญิงก็พูดอะไรไม่ได้อยู่แล้วเขาก็พูดประมาณว่าเนี่ยประชาชนร้องเรียนอะไรทำไมไม่เคยฟังพอได้เป็นแล้วทำไมลืมหน้าลืมหลังลืมอะไรไปเขาก็คือพูดไม่อยากฟังดีนักใช่ไหมก็เลยเริ่มเฉือนเอามีดที่เขามีอยู่แหลมคมมากก็เฉือนหูใบหนึ่งก่อนนะคะค่ะหลังจากที่ผู้ร้ายนะคะเขาใช้มีดคมนะกรีดหูนะคะข้างขวาก่อนแล้วก็กรีดหูข้างซ้ายพอหมอชันไปชันสูตรเขาก็บอกว่าข้างซ้ายเนี่ยมันเป็นแบบรอยหยักๆเยอะแสดงว่าเขาต้องถนัดขวาแน่เลยนะคะเพราะว่าเขากรีดแล้วมันก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรมันก็คือยึกมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบไม่ถนัดกลายเป็นการเฉือนหลายรอบซึ่งความเจ็บปวดของ
ของเหยื่อเนี่ยแบบทุรนทุรายมากแล้วทั้งที่พูดไม่ได้หลังจากนั้นก็คือเลือดมันก็คือไหลทะลักออกจากหูสองข้างเลยอะเลือดมันเยอะมากแล้วก็ยังไม่พอค่ะยังไม่พอก็ยังบอกว่าเนี่ยก็ไม่รู้จักแบบไม่มองไม่ดูไม่แลนะคะตอนแรกบอกดิบอย่างดีสัญญาว่าจะทำอะไรก็ไม่ทำแล้วยังไงอะไรอย่างเงี้ยสมควรแล้วที่จะตายงั้นก็อย่ามองเห็นอีกเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะฆาตกรก็เลยหยิบมีดอันที่ตัวเองเฉือนใบหูนั่นแหละมาควักลูกตานะคะโดยการแทงที่เบ้าตานะคะหมุนจากหัวตามาหางตาอย่างนี้ปุ๊ดออกมาพร้อมกับเลือดทะลักแล้วก็แบบเหยื่อก็คือร้องแบบทุรนทุรายแบบคือแบบเกร็งกระแดกกระเดวแล้วยังไม่พอนะคะก็ยังไม่หยุดนะกรีดอีกข้างหนึ่งซึ่งตอนนั้นเหยื่อก็แทบจะรวยลินละคำพูดก็แทบจะไม่เป็นคำพูดแล้วมันก็คือแบบเสียเลือดไปเยอะตั้งแต่หูแล้วปะแล้วก็มาที่ตาอีกลูกตาสองข้างได้หลุดไปนะคะจนกระทั่งเหยื่อนะคะเสียชีวิตนะคะเสียชีวิตลงนะคะจากเสียเลือดเยอะนะเคสเนี้ยหลังจากนั้นก็คือยังไม่หยุดนะคะก็เอาค้อนที่เขามีค้อนเหมือนเดิมนะคะทุบที่ศีรษะของผู้หญิงคนนี้นะคะน่าจะแบบโซนนี้เหมือนเดิมก็แต่เคสเนี้ยก็คือเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้เละมากแต่ที่แน่ๆมันก็คือยังเห็นเบ้าตาโหลสองข้างนะคะก็เช้ามาก็ยังเป็นข่าวเหมือนเดิมนะคะเป็นหน้าที่ของผู้หมวดต่อเหมือนเดิมนะคะก็เคสนี้ก็ยังผู้หมวดก็รับแจ้งก่อนนะเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับคดี2คดีก่อนหน้านี้ที่แดนสยามเข้าไปนะคะอันนี้ก็ยังผู้หมวดก็ยังดูต่อนะก็ยังมาสืบสาวเราเรื่องว่าอะไรคือเกี่ยวข้องนะคะทีนี้ก็มาดูว่าคนเกี่ยวข้องก็คือกวินนั่นแหละเพราะว่าพ่อเขาทำงานตรงนี้เขาแบบไปฆาตกรรมแทนพ่อหรืออะไรยังไงหรือเปล่าก็อยู่ในช่วงหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแต่ยังไม่ได้อะไรนะก็หลังจากนั้นนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ทางทีมผู้หมวดเองเนี่ยก็มานั่งวิเคราะห์แล้วว่าเคสเหยื่อสสเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วก็ชันสูตรนะคะคือลักษณะที่อุปกรณ์ที่ใช้ตีหัวเนี่ยมันเป็นค้อนขนาด42 เซน42 มิลซึ่งมันเป็นขนาดเดียวกันกับเมื่อคดี18 ปีที่แล้วนะคะที่7 รายแล้วก็2 รายก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็เคสนี้ด้วยฉะนั้นมันเป็นไปได้สูงว่าฆาตกรเป็นคนเดียวกันและฆาตกรต่อเนื่องก็ยังหลุดลอยมีชีวิตอยู่โดยที่ยังไม่ได้ถูกจับนะคะแล้วก็คนต่อไปจะเป็นใครและแน่นอนว่านายวิสุทธ์เนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นแพ้รับบาปแน่นอนนะคะซึ่งเขาก็เคยได้แบบเขาเรียกว่าตัดพอต่อว่าก่อนหน้านี้นะคะแต่ก็ยังคงต้องหาข้อมูลต่อไปที่เกี่ยวข้องที่สุดก็คือนายกวินนะทั้ง3 ศพที่ล่าสุดที่มีเนี่ยก็คือเกี่ยวข้องกับนายกวินแต่ว่าหลักฐานที่จะเอาเขาจับเขามาสอบปากคำมันก็คืออ่อนเกินไปมันก็ใช้การยังไม่ได้ก็ยังคงต้องหาข้อมูลต่อไปก่อนนะคะทีนี้พอเรื่องวุ่นวายมันเกิดขึ้นใช่ไหมทางบิ๊กเดทเองก็อยากจะปิดคดีเร็วๆเพราะว่าเขาหัวหน้าพรรคก็เร่งเขาแล้วว่าถ้าเกิดเขาภาพลักษณ์เสียก็คือแบบเขาอาจจะไม่ได้ลงสมัครเลือกตั้งคือเขาบิ๊กเดทเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวนะประมาณว่าเขามีความทะเยอทะยานไต่เต้าแต่ว่าเขาไม่เอาลูกเอาเมียเนาะเขาก็เห็นแก่ตัวนะเขาก็อยากทำผลงานให้มันเสร็จสิ้นแล้วก็เพื่อภาพลักษณ์ของเขาเองนะคะหลังจากนั้นนะคะก็เลยมาขอศพกับทางอาจารย์ลิขิตเองนะคะที่สถาบันนิติเวชเพื่อจะไปชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะก็คงจะหลักการเดียวกันรีบพลิกคดีรีบอะไรยิ่งรู้ว่าผลชันสูตรของอาจารย์กับที่โรงพยาบาลตำรวจมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเนี่ยแกก็ยิ่งแบบไม่ปล่อยศพไปนะคะแต่ทีนี้ก็คือด้วยบิ๊กเดทโมโหเขาก็บอกว่าเขาก็เลยต่อว่าจะทำไมแล้วจะให้หมอรันมายุ่งด้วยทำไมอะไรเงี้ยในเมื่อมันก็คือเป็นเคสที่แบบแม่เขาต้องมาพี่ไอเขาก็เป็นแบบนี้ทำไมต้องให้หมอรันมาเจอเคสแบบเนี้ยมันจะเป็นการทำร้ายลูกไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือด้วยความเป็นพ่อก็คือเจ็บปวดจากเมียเสียชีวิตแล้วใช่ปะแล้วยังคือก็ไม่ได้อยากให้ลูกมาทำแบบนี้แต่มันเป็นความชอบของลูกไงก็จะไปห้ามลูกก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เจ็บปวดทั้งเรื่องของเมียตัวเองแล้วก็คือมาต่อว่าเขาดูแลลูกไม่ดีอีกนะคะส่วนหมอรันก็เลยไม่ได้ยินก็เลยไม่พอใจนะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรก็คือเสียใจก็เสียใจที่มันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นนะคะทางบิ๊กเตทใช่ไหมคะรู้แหละว่าไม่ได้ศพไปเขาก็เลยโมโหนะผลักประตูออกไปนะคะก็ไปเจอลูกสมุนที่อยู่หน้าประตูใช่ไหมก็เลยชวนกันกลับนะว่าแบบปะกลับอะไรเงี้ยพอตกเย็นมาผู้หมวดตุลก็เลยแบบได้ยินข่าวว่าพ่อตัวเองมานะคะก็บอกกับทางหลานว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ค่อยแบบหาข้อมูลคดีต้องคลี่คลายแน่นอนต้องจับผ
ผู้ร้ายได้แน่นอนนะคะพร้อมกับให้กำลังใจรันแหละก็คืออยากให้รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าแม่ตัวเองด้วยแหละเนาะก็คืออยากจบคดีนี้เร็วๆนะคะแล้วบังเอิญก็ทางผู้หมวดเองก็ไปเห็นสร้อยที่ตัวเองซื้อให้หมอรันนะคะก็เลยจับสร้อยขึ้นมานะคะทางรันเองก็บอกว่าสวยไหมอะไรเงี้ยก็บอกว่าแล้วก็ตุลก็เลยบอกว่าคนใส่ก็สวยอะไรประมาณนี้ก็คือแบบหยอกเย้ากันไปนะคะก็อมยิ้มกันไปนะค่ะผู้หมวดก็เลยจับมือน้องรันมากุมไว้นะคะแล้วก็บอกกับน้องรันว่าพี่รักเธอนะหมอรันก็เลยบอกว่ารักเหมือนกันค่ะผู้หมวดก็รักใครนะรักพี่ตุลเหมือนกันค่ะอะไรอย่างนี้ก็เลยบอกว่าทางผู้หมวดก็บอกว่าอยากจูบคนเก่งจังหมอรันก็เลยบอกว่าแล้วใครห้ามล่ะคะหลังจากนั้นก็เลยแบบเหมือนกับแย่กันไปนะก็เลยได้จุ๊บกันนะคะแต่ว่าตอนนั้นก็คืออยู่ที่ทำงานอยู่นะก็จุ๊บกันพอสักพักหนึ่งก็หมอรันก็บอกว่าพี่ตุลนี่ที่ทำงานนะคะอย่างนี้ก็เลยได้แยกปีกตัวกันไปเพราะว่าแบบอุ้มน้องมานั่งที่ตักแล้วไงก็เลยบอกว่านี่ที่ทำงานนะคะอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ทำอะไรกันต่อนะทุกคนเช้าวันถัดมานะคะมีคดียิงกาดนะคะเป็นนักเรียนนักช่างเทคนิคเนาะยิงกาดแล้วก็ลูกหลงดันไปโดนนายวิทูลนะคะนายวิทูลก็คือบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลขอเท้าความหน่อยนายวิทูลก็คือเป็นน้องของเหยื่อรายที่6เมื่อ18ปีที่แล้วนะคะเหยื่อรายที่6เมื่อ18ปีที่แล้วตอนที่แล้วก็ล่าสุดที่หมวดจิวนัดที่จะไปขอหลักฐานนี่แหละสอบปากคำเพิ่มเติมกับนายวิทูลนี่แหละนะคะก็เลยคนนี้ก็เลยได้โดนลูกหลงไปนะก็ต้องนอนโรงพยาบาลแล้วก็นักข่าวเนี่ยเขาก็เลยไปถามหลานชายของนายวิทูลที่บ้านแล้วบังเอิญนะคะแล้วบังเอิญมีอยู่ว่าก็ตำรวจผู้หมวดก็เลยได้ไปเยี่ยมนะคะได้จังหวะไปเยี่ยมแล้วก็เหมือนจะไปถามเก็บข้อมูลเพิ่มเติมพอดีทีนี้พอไปถึงเนี่ยไปถึงบ้านของนายวิทูลเนี่ยที่มีหลานอยู่กลายเป็นว่าบ้านเนี่ยเปิดประตูไว้นะคะมีการลื้อค้นเต็มไปหมดเลยแต่คิดก็ไม่แปลกอะไรถ้าจะมีโจรนึกออกไหมเพราะว่าเขาบ้านเขาเป็นชุมชนแออัดก็ไม่แปลกถ้ามีโจรแต่ความหมายก็คือในบ้านไม่มีอะไรหายไปเลยค่ะในบ้านไม่มีอะไรหายไปเลยแล้วทีนี้ก็เลยบอกเฮ้ยมันอะไรเกิดขึ้นสรุปก็คือในวันนั้นเด็กคนนี้เขาบอกว่าเขามีหลักฐานหนึ่งจะเอามาให้ตำรวจมันเป็นกล้องฟิล์มค่ะเป็นกล้องฟิล์มซึ่งเป็นเหยื่อรายที่6เขาขโมยมาเพราะเขาเป็นนิสัยลักเล็กขโมยน้อยนะคะก็เลยได้มาแม้กระทั่งรองเท้าแบรนด์เนมหรืออะไรต่างๆเขาก็ชอบขโมยมาแล้วก็อันนี้ก็เป็นหลักฐานอันนึงน่าจะใช้การได้เขาก็เลยให้ทางผู้หมวดไปสรุปภาพในนั้นเป็นเหยื่อทั้งหมด7 รายเป็นเหยื่อ6 รายก่อนแต่ว่ารายที่7เนี่ยเป็นอีกคนนึงซึ่งไม่ใช่แม่ของหมอรันคือประเด็นว่าคือเขาจับคนผิดไงเขาก็เลยเขาฆ่าผิดไงฆ่าผิดคนมันซึ่งแบบ6 รายตรงกับในรูปที่ถ่ายไว้ในกล้องฟิล์มนั้นก็เลยมาดูว่าไอ้ตอนที่ข่าวสัมภาษณ์มันเกิดอะไรขึ้นผู้หมวดก็ฉลาดเนาะก็ไปเห็นว่าตอนสัมภาษณ์ไอ้เด็กน้อยคนนี้หลานของคุณวิทูลเนี่ยที่โดนลูกหลงมันมีกล้องฟิล์มอยู่ข้างหลังตอนที่นักข่าวสัมภาษณ์คิดว่าผู้ร้ายจำได้ว่าเป็นกล้องของตัวเองก็เลยมาลื้อบ้านแต่ว่าในวันเดียวกันหลานชายคนนี้เอากล้องไปด้วยเอากล้องไปเล่นกับเพื่อนก็ไม่ได้เขาเรียกว่าเอากล้องไปเล่นกับเพื่อนก็เลยเขาเรียกว่าอะไรก็เลยโจรไอ้ผู้ร้ายก็เลยหากล้องไม่เจอนะคะกลายเป็นว่ากล้องหายไปทีนี้ทางผู้ร้ายเองก็คงแบบเดือดเนื้อร้อนใจอยู่นะตรงนั้นเขาก็เลยต้องมาตามว่าไอ้ในภาพนั้นมันมีโลเคชั่นตรงไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะก็เลยต้องไปสืบต่อไปและที่แน่ๆโรงแรมนั้นก็ใช้เวลามันมีโรงแรมหนึ่งที่เหยื่อรายที่6เสียชีวิตเพราะว่าเหมือนภาพแรกจงใจถ่ายภาพต่อมาเหมือนไม่ได้จงใจถ่ายก็เลยจำได้ว่าไอ้ภาพนั้นที่ผู้หญิงที่เสียชีวิตเขาเป็นสาวขายบริการนะว่ามันเป็นโรงแรมอะไรก็จะตามไปเพื่อรู้ว่าคนนั้นเป็นใครที่ซื้อบริการเขาอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้นะคะก็เลยตามไปโรงแรมตอนแรกก็มองไม่เห็นหรอกแต่ด้วยดาบคนนี้เขามีความสามารถพิเศษนะเพื่อที่จะล้างฟิล์มแล้วสามารถอ่านชื่อในน่าจะเป็นหมอนใช่ไหมหรือว่าโลโก้อะไรสักอย่างว่าชื่อโรงแรมได้ล่าสุดก็คือเมื่อ10 ปีที่แล้วมันก็กลายเป็นว่าเขารีโนเวทใหม่นะคะก็เลยตามไปโรงแรมนั้นปัจจุบันซึ่งหน้าตามันก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแต่ที่แน่ๆมันเป็นแบบเป็นโรงแรมที่เป็นภาพไทยมันก็เลยแบบยังคงอนุรักษ์แบบเดิมๆอยู่แต่ว่าอาจจะมีรีโนเวทบรรยากาศอาคารบ้างแต่ว่าด้วยภาพอะไรที่มันเป็นไทยๆก็ยังคงเดิมอยู่นะคะทีนี้ก็ยังคงต้องหาต่อไปแล้วก็ภาพล่าสุดที่ผู้หญิงที่เขามาแจ้งความเป็นผู้หญิงที่สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะขอโทษที่แบบทำให้รอนานนะอุปสรรคแบบเยอะเหลือเกินนะคะก็จะพยายามปฏิปต่อให้มันจบแล้วกันนะคะก็วันนี้จริงๆก็แบบแทบจะไม่ไหวแล้วเพราะว่า
ไม่สบายแต่เสียงขึ้นจมูกเห็นไหมเสียงขึ้นจมูกเพราะนอนดึกมาหลายคืน หมดสภาพละแต่จะให้มันจบแหละนะคิดว่าไม่มีปัญหาละมาต่อที่เรื่องของกล้องฟิล์มนะคะกล้องฟิล์มนั้นก็คือเป็นหลักฐานอันนึงนะคะที่จะพยายามหาตัวฆาตกรให้ได้นะคะเพราะว่ามันมีเหยื่อรายหนึ่งที่เสียชีวิตในโรงแรมนะคะแล้วก็ได้ชื่อโรงแรมมันด้วยตอนแรกไม่ได้ชื่อโรงแรมนะเพราะว่าแบบภาพมันเบลอมากนะคะแต่ว่าดาบที่อยู่ในทีมของผู้หมวดเนี่ยสามารถที่จะแกะชื่อได้นะคะแล้วก็ไปตรงกับโรงแรมที่นายกวินเคยเข้าพักนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยข้างในก็คือสวยหรูแต่ว่ายังคงความเป็นไทยอยู่ข้างนอกก็รีโนเวทใหม่นะคะเขาก็บอกว่านายกวินก็น่าจะชอบที่นี้แหละเพราะว่าเขาเพิ่งกลับจากเมืองนอกเขาก็ยังพักอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็เหมือนกับใช้บริการผู้หญิงอ่ะก็คือยังแบบซื้อบริการที่ตรงนี้เลยอะไรเงี้ยก็คือคิดว่าเขาอาจจะเป็นฆาตกรเมื่อ18 ปีที่แล้วหรือเปล่าเขาแบบเป็นความชอบส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ยนะคะก็หลังจากนั้นนะคะทางผู้หมวดเองก็เลยจำเป็นต้องแบบเหมือนกับว่ามีหลักฐานที่จะมัดตัวนายกวินมากยิ่งขึ้นนะคะเขาก็เลยอยากจะจริงๆก็ไม่ได้แบบตั้งข้อหาอะไรมากมายหรอกแค่อยากเอามาสอบปากคำอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมเมื่อ18 ปีที่แล้วแล้วก็คดีปัจจุบันด้วยก็เลยออกหมายเขาเรียกว่าออกหมายจับนะคะเพื่อมาสอบปากคำแต่ทางทางนายกวินเนี่ยแล้วก็พ่อของนายกวินเนี่ยเขาก็คือคิดว่าจะโดนจับในข้อหาเขาเรียกว่าอะไรซาดิสเหมือนทำร้ายร่างกายผู้หญิงเพราะว่าเขาซื้อบริการโดยใช้ความรุนแรงเกินไปอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยกลัวเรื่องนั้นเขาก็เลยไม่มาสอบปากคำตามนัดอะไรเงี้ยยิ่งแบบหนีไปกันใหญ่เขาก็แบบหนีไม่อยู่บ้านไม่อยู่ตรงนั้นตรงนี้และบังเอิญก็คือเขาทางผู้หมวดเองก็เลยคิดว่าหรือว่าเขาจะไปพักโรงแรมหรือเปล่าเพราะว่าเป็นแบบที่เขาคือชื่นชอบอะไรเงี้ยกลับมาจากเมืองนอกจากเหมือนอเมริกาใช่ไหมเขาก็เคยไปพักที่นั่นก็อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะทีนี้ก็เลยไปสอบถามข้อมูลที่โรงแรมแห่งนี้แต่ว่าทางพนักงานเขาไม่ให้ข้อมูลนะคะก็ผู้หมวดเองก็ทำทุกวิธีทางนะเพราะว่าทางพนักงานโรงแรมเขาก็บอกว่าให้เอาหมายค้นมาด้วยทีนี้ไปกัน3 คนมีหมวดจิวมีหมวดตุลแล้วก็มีสารวัตรพิเชษนะคะซึ่งเป็นแบบอยู่ในทีมของผู้หมวดนั่นแหละแล้วก็ทางหมวดจิวก็เลยไปขอหมายสารนะคะหมายค้นจากศาลจากอัยการที่วาส่วน2 คนที่แบบเหมือนยืนรอสังเกตการอยู่ที่โรงแรมก็คือมีหมวดตุลกับสารวัตรพิเชษนะคะแล้วก็บังเอิญพอดีพ่อทางนายกวินเนี่ยก็คือนายเกษมเนาะเขาก็คือจ้างทนายความไว้ให้ลูกตัวเองด้วยนะคะกลัวแบบตัวเองเสียหายตัวธุรกิจเสียหายนะคะก็เลยไม่อยากให้มีผลกระทบอะไรนะคะสรุปก็คือพอเขาเรียกว่าผู้หมวดตุลเนี่ยเห็นทนายก็เลยแบบว่าจำได้ว่าเป็นทนายของบ้านนี้เนาะก็เลยแบบไปซักไซไล่ความก็เลยรู้ว่านายกวินอยู่ชั้นบนนะคะค่ะในขณะเดียวกันที่ทางผู้หมวดกำลังแบบเหมือนกับสอบถามกับทางทนายของกวินอยู่นะคะมีสารวัตรแดนสยามเป็นหน่วยสอดแนมอยู่ก็เลยได้ข้อมูลนะคะว่านายกวินอยู่ข้างบนและตัวเองก็คืออยากได้ผลงานไงก็เลยเสลอขึ้นไปก่อนนะคะเพื่อจะไปจับผู้ร้ายนะเอาผลงานนะคะพอขึ้นไปถึงนะเขาในขณะที่สารวัตรแดนสยามใช่ปะเปิดประตูเข้าไปนะคะก็ไม่เจอใครในห้องนะคะมารู้ตัวอีกทีนะคะโดนฟาดเข้าไปที่ท้ายทอยแล้วทีเนี้ยเข้าไปที่ท้ายทอยก็พอผู้หมวดตุลกับสารวัตรพิเชษขึ้นไปปุ๊บก็รีบไปใช่ปะจะไปจับนายกวินปรากฏว่าห้องนายกวินประตูมันถูกเปิดอยู่ก็เลยแล้วก็ตกใจยิ่งกว่าคือเจอสารวัตรแดนสยามนอนสลบอยู่ที่พื้นพร้อมกับเลือดอาบตัวเลยอะไรเงี้ยก็เลยรีบไปจับดูนะคะก็สรุปยังไม่เสียชีวิตก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะทางผู้หมวดเองก็วุ่นกับตามหานายกวินเพราะว่านายกวินหายไปจากห้องและหายไปที่ไหนก็ไม่รู้นะคะส่วนทางโรงพยาบาลเนี่ยก็มีคุณหมอรันเนี่ยช่วยชันสูตรนะว่าแบบรอยแผลอะไรฟาดโดนอะไรยังไงอะไรเงี้ยพร้อมกับเหมือนกับตามลายนิ้วมือด้วยอะไรเงี้ยค่ะทีนี้ทางหมอรันก็เลยบอกว่าลักษณะแรงฟาดเนี่ยมันเหมือนคนที่ฟาดเนี่ยมันถนัดซ้ายในขณะเดียวกันทางหมอรันก็เลยไปในเมื่อตุลเขาสงสัยกวินใช่ไหมเขาก็เลยไปดูภาพเก่าที่เขาถ่ายด้วยกันจะมีพี่ตินแล้วก็กวินแล้วก็ตุลเนี่ยเขาถ่ายด้วยกันก็เลยปรากฏว่านายกวินใส่นาฬิกาข้างขวาแสดงว่านายกวินถนัดซ้ายนายกวินถนัดซ้ายเพราะว่าแรงตีมันมาฝั่งซ้ายนะคะและอีกอย่างประเด็นก็คือเคสที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้เหมือนผู้ร้ายถนัดขวาก็เลยบอกว่าจะไปบอกตุลว่าเฮ้ยคดีมันอาจพลิกนะว่าแบบผู้ร้ายอาจจะไม่ใช่กวินนะอะไรอย่างเงี้ย
ทางหมอรันก็เลยรีบโทรหาตุลนะคะโทรเกือบ19 สาย 20 สายตุลก็ไม่รับโทรหาจิวก็ไม่รับคือต่างคนต่างวุ่นกับชุลมุนกับตามหานายกวินใช่ไหมทางหมอรันก็ไปที่สถานีตำรวจก็ไม่เจอก็เลยตัดสินใจไปที่บ้านของหมอตูนของหมวดตุลนะคะไปที่บ้านนะคะหลังจากนั้นก็ทางขณะที่ไปบ้านเนี่ยทางผู้หมวดของเราเนี่ยหมวดตุลเนี่ยก็เลยมาเห็นโทรศัพท์ว่ารันโทรมาตั้ง19 สายก็เลยแบบวิ่งวุ่นกันนะว่าแบบโทรมาทำไมตั้ง19 สายมีอะไรด่วนหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าโทรหาเมย์โทรหาเพื่อนรันก็บอกว่าสงสัยทางรันเขาบอกว่ามีข้อมูลผู้ร้ายมาเพิ่มเติมอาจจะมีแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็บอกว่าอาจจะไม่ใช่แบบคนร้ายตัวจริงก็ได้นะอะไรเงี้ยก็เลยทางผู้หมวดก็วุ่นงงสิจะไปยังไงแล้วกวินหนีทำไมแบบถ้าไม่ใช่ผู้ร้ายหนีทำไมอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตามไปที่บ้านตามไปที่สถาบันนิติเวชก็ไม่เจอสุดท้ายก็เลยโทรหาจิวว่าจิวถ้าเกิดแบบรันเขาจะตามหาพี่เขาจะไปหาที่ไหนอันนี้ก็อาศัยน้องช่วยบอกก็บอกว่าคงต้องไปบ้านทางผู้หมวดก็เลยรีบวิ่งไปบ้านนะคะถ้าพอผู้หมวดเนี่ยหมวดตุลไปถึงบ้านปรากฏว่าบ้านตัวเองเปิดอยู่แต่ไฟมันปิดมันเย็นแล้วไงบ้านมันเปิดอยู่แต่แสงไฟมันก็คือแบบปิดมืดไปหมดเลยก็เลยวิ่งเข้าไปดูในบ้านมันหายไปหมดเลยไม่มีใครอยู่แต่เห็นรถเบนซ์สีดำนายกวินจอดอยู่ยิ่งตกใจกันใหญ่ว่าแบบคือทางตุลเองปักหลักว่าแบบต้องเป็นกวินเป็นผู้ร้ายแน่เลยแล้วก็พี่ชายตัวเองก็หายไปรันก็หายไปแล้วก็หายไปไหนอะไรเงี้ยค่ะมันแบบน่าสงสัยแล้วก็คือเป็นห่วงทั้งรันทั้งพี่ชายก็เลยรีบไปหาดูกล้องวงจรปิดปรากฏว่าแถวนั้นคือจริงๆไม่มีหรอกมันมีอยู่ไกลๆนู่นร้านขายของชำก็เลยได้ไปดูและในจังหวะเดียวกันก็มีผู้ชายคนนึงเปิดประตูออกมารับนะคะเปิดประตูออกมารับรันเข้าไปนะคะแต่ว่าลักษณะคืนนั้นก็คือใส่ชุดของพี่ชายตัวเองอยู่ว่าจำได้นะคะและหลังจากนั้นก็คือสักพักหนึ่งผ่านไปเกือบชั่วโมง2 ชั่วโมงนั่นแหละก็ปรากฏว่ามีผู้ชายชุดดำนะคะเขาเรียกพาผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่เสื้อเหมือนพี่ตินขึ้นรถไปก่อนนะคะและหลังจากนั้นก็ใส่ชุดแล้วอีกคนนึงเป็นผู้หญิงแหละรู้แหละว่าเป็นรันอุ้มขึ้นไปตามอีกคนหนึ่งก็คือสรุปทั้งคนผู้ชายที่ใส่ชุดของพี่ตินแล้วก็ทั้งผู้หญิงคนนึงขึ้นรถเพราะว่ามองไม่เห็นใบหน้าไงแล้วก็ผู้ชายชุดดำที่คิดว่าเป็นฆาตกรนั่นแหละเข้าไปหลังจากนั้นก็ไปไหนก็ไม่รู้ตามอีกทีนึงรถคันสีดำเนี้ยมันขึ้นทางด่วนไปค่ะขึ้นทางด่วนไปมันก็คือมีกล้องวงจรบ้างไม่มีกล้องวงจรบ้างมันไม่ได้มีตลอดสายเนาะทางผู้หมวดเองก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดแบบโจรเขาจะหนีขึ้นทางด่วนทำไมทั้งที่รู้ว่าแบบมีกล้องวงจรปิดอะไรเงี้ยหรือว่าเขาแกล้งเราหลอกเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลังจากนั้นคือรถคันนั้นมันก็คือหายไปเลยหายจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ตามไม่ได้ไม่รู้ไปไหนก็ผู้หมวดนี่ก็แบบวุ่นงงละก็เอายังไงดีวะเอาที่ไหนที่แบบพี่ตินกับพี่กวินชอบไปด้วยกันก็เลยเลือกไปร้านเบเกอรี่ก่อนพอไปถึงร้านเบเกอรี่ก็เงียบเหมือนกันค่ะแต่เดินวนไปวนมาไปเจอจี้สร้อยที่พี่ตินเคยให้ที่เป็นรูปใบไม้ก็ตกใจก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปเนาะเพราะวิ่งขึ้นไปตามห้องหาแล้วก็ขึ้นข้างบนดาดฟ้าสรุปว่าก็คือวันนั้นก็คือฝนตกอีกแหละก็ไปเจอว่ารันนอนหมดสตินะคะอยู่บนดาดฟ้าถูกมัดมือไว้นะคะแต่ไม่ได้ปิดปากไม่อะไรอยู่ในลักษณะแบบนอนแบบสลบไปไม่มีรอยแผลไม่มีเลือดอะไรทางตุลเองก็โล่งใจนะคะก็เลยรีบโทรบอกให้ทางพ่อมารับไปนะคะว่าแบบเนี่ยรันเขาแบบหมดสติให้พาโรงพยาบาลก่อนแต่ทางผู้หมวดเองก็ยังเป็นห่วงพี่ชายตัวเองนะคะว่าแบบพี่ตินจะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะก็เลยแบบรีบขับรถออกมาก่อนแล้วก็ให้แบบทุกคนเคลียร์สถานการณ์อยู่ที่ร้านเบเกอรี่นะคะร้านเบเกอรี่ของพี่ตินพารันเคลียร์สถานการณ์ตรงนั้นส่วนตุลออกมาคนเดียวก็ทั้งที่สารวัตรพิเชษบอกว่าอย่าบูมบามทำคนเดียวระวังอันตรายแต่คือแบบหมวดตุลใจร้อนไงเป็นห่วงพี่ตินก็เลยรีบขับรถออกไปแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ไม่รู้จะไปไหนก็เลยมานั่งนึกว่าที่ไหนที่เราเคยไปด้วยกันอะไรเงี้ย3 คนก็เลยจำได้ว่าเคยไปร้านห้างไปห้างแห่งหนึ่งที่แบบแต่ก่อนมันเจริญมากแต่ด้วยโครงสร้างที่ไม่ดีแล้วก็มันก็เลยเกิดไฟไหม้พังแล้วตอนนี้กลายเป็นตึกร้างเขาก็เลยตัดสินใจไปห้างล้างห้างนั้นซึ่งตอนนี้ก็คือสภาพแบบทรุดโทรมมากนะคะวันนั้นก็ยังฝนตกอยู่เหมือนเดิมนะค่ะผู้หมวดก็เลยตัดสินใจนะคะไปตึกร้างนะคะขณะที่ขับรถไปเนาะพอลงจากรถปุ๊บบรรยากาศก็คือเป็นตึกร้างเก่าๆเนาะมีการแบบพ่นสีแล้วก็เป็นลักษณะแบบ
มืดชื้นนะคะฝนสาดแล้วก็มีหญ้ามาบ้างนะคะแล้วก็ผู้หมวดเองก็เลยใช้ไฟส่องนะคะเพื่อตรวจดูความเรียบร้อยนะคะเป็นชั้นล่างไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะก็คือดูแบบบรรยากาศโดยรอบว่ามันจะเป็นยังไงนะคะใจนี้ก็กลัวแบบว่าจะมีการแบบฆ่ากันตายอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบสำรวจดูอย่างรอบคอบแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีวี่แววอะไรเลยนะคะก็เลยตัดสินใจหันหลังกำลังจะกลับไปขึ้นรถปรากฏว่ามันมีไฟขอความช่วยเหลือเป็น3 สเต็ปเนาะเขาก็บอกว่ามันเป็นไฟลักษณะขอความช่วยเหลือเขาก็เลยตัดสินใจเดินขึ้นไปเหมือนชั้น2เดินขึ้นไปนะคะก็ไม่เห็นอะไรก็จนแบบสาดไฟไปทั่วๆปรากฏว่ามีคนนอนอยู่พื้นค่ะแล้วก็ใส่ชุดพี่ตินด้วยใส่ชุดแล้วก็คิดว่าเป็นพี่ตินด้วยนะคะอยู่ในลักษณะมัดมือนะคะแล้วก็เลือดอาบแต่ว่าหันหลังมาฝั่งเหมือนแบบโดนอัดมือไขว้หลังใช่ไหมแล้วก็หันหลังมาทางแบบทางผู้หมวดของเราใช่ไหมผู้หมวดก็เลยรีบวิ่งเข้าไปตอนแรกก็อึ้งอยู่นะคะแล้วรีบวิ่งเข้าไปแล้วก็ไปจับหน้าใจนี้ใจเสียแล้วแหละก็คือแบบกลัวว่าแบบพี่ตินจะเป็นอะไรไปเงี้ยพอจับหน้านะคะหันมาสรุปว่าใบหน้าแบบไม่ได้เลยคือเละมากเลยอะจำไม่ได้ว่าเป็นอะไรแต่ที่แน่ๆความสูงหรือว่าแบบเสื้อผ้าเนี่ยมันเป็นของพี่ตินแน่ๆเลือดอาบก็แบบคือร้องไห้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแบบก็คือแบบตกใจมากเพราะว่าสภาพมันแย่เนาะแล้วก็มันมืดแบบเป็นแบบสลัวใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็คือปรากฏว่าขณะที่แบบร้องไห้อยู่จะโทรหาแบบให้ทีมมาช่วยใช่ไหมบังเอิญมันมีผู้ชายอยู่คนนึงอยู่ข้างหลังยืนอยู่ข้างหลังเป็นเงานะคะเป็นเงาอยู่ข้างหลังตุนก็แบบได้เด้งนิ่งนะคะแล้วก็ค่อยๆหันไปมือนี่ก็จับปืนไว้แล้วแหละจะชักปืนออกมาแล้วก็หันไปก็บอกว่าอ้าวเราก็อึ้งสรุปว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นเป็นพี่ตัวเองเราก็เลยจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่ตินมันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณเนี้ยพี่ตินก็เลยบอกว่าก็เป็นอย่างที่แกคิดแหละอะไรเงี้ยเสียงแบบเยือกเย็นที่มันเหมือนไม่ใช่พี่ของตัวเองภายใต้หมวกภายใต้ใบหน้าที่แบบดูแบบนิ่งอ่ะก็คือแบบเหมือนไม่ใช่พี่ตัวเองอ่ะไม่ใช่พี่ที่แสนดีอีกเลยอ่ะก็ยืนอยู่แบบว่าในมือก็คือถือมีดอ่ะในมือก็ถือมีดอยู่พร้อมกับค้อนที่อยู่ข้างตัวเขาบอกว่าก็เป็นอย่างที่แกคิดนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ไปทำเขาทำไมอะไรเงี้ยซึ่งลักษณะของนายกวินน่ะคือมันโหดมากอะทุกคนคือนายกวินน่ะถูกตัดลิ้นก็บอกว่าตัดลิ้นนายกวินเพราะว่านายกวินพูดมากจริงๆก็คือเก็บนายกวินไว้แบบฆ่าคนสุดท้ายอยู่แล้วไว้ฆ่าคนสุดท้ายอยู่แล้วก็คือแบบมันพูดมากนักอะไรอย่างเงี้ยก็คือโดนกรีดปากไปคือจริงๆวันที่นายกวินไปบ้านน่ะนายกวินจะไปต่อว่านายตินนะคะว่าเนี่ยเป็นเพราะนายนั่นแหละนายยืมกล้องฉันไปเนี่ยไปถ่ายรูปอะไรก็ไม่รู้อะไรประมาณเนี้ยก็คือรูปที่ถ่ายนั้นก็คือเป็นตินยืมกล้องของกวินไปถ่ายก็เลยบอกว่าเนี่ยจะมาด่าว่าตินยืมกล้องเขาไปแล้วมันทำให้แบบเขาพานซวยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบนี้สุดท้ายก็คือตินก็เลยฆ่านายกวินทั้งที่เขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนเขามาดันฆ่ากันเฉยเลยอะไรเงี้ยแล้วการพูดของนายตินพี่ชายเนี่ยก็คือแบบไร้เยื่อใยไร้ความเป็นมนุษย์นะทุกคนก็คือแบบพูดแบบเรียบเฉยเป็นลักษณะของคนแบบเป็นจิตเวชชนิดแบบไซโคพาธก็คือขาดความมีเหตุมีผลขาดความเมตตาขาดความเห็นอกเห็นใจนะคะแต่ว่ายึดความคิดตัวเองเป็นศูนย์กลางนะคะคือถ้าเกิดตินเนี่ยคือเขาไม่ถูกไม่ควรเนี่ยเขาก็จะจัดการในรูปแบบความคิดของเขาที่มันถูกอะไรเงี้ยทางผู้หมวดเองก็ถามเหตุผลว่าทำไมพี่ต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็เลยพูดไปถึงเรื่องพ่อของเขาแล้วก็เรื่องของ18 คดีเมื่อ18 ปีที่แล้วตุนก็ได้ถามว่าเมื่อ18 ปีที่แล้วก็เป็นพี่หรออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าก็ใช่ก็เขาเป็นคนทำแล้วพ่อเป็นคนช่วยเขาหรออะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าพ่อไม่มีทางมาช่วยเขาหรอกเขาไม่ได้รักพวกเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขารักตัวเองมากกว่าประเด็นก็คือตอนเมื่อ18 ปีที่แล้วเนี่ยเขาพ่อเขารีบปิดคดีเพราะเขาอยากแบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นผู้ร้ายจริงๆเขาก็รีบจับผู้ร้ายมาเพื่อปิดคดีไปงั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้มีความแบบเขาเรียกว่าไม่ได้มีความแบบดีหรือเห็นอกเห็นใจใครขนาดนั้นนะคะทีนี้เพราะว่าฆ่าผู้หญิงบริการหรือว่าขายบริการเพราะอะไรเขาก็เลยเล่าว่าเขาฆ่าเพราะว่าตอนสมัยเป็นเด็กนะคะเขาพ่อกับแม่ก็คือแตกแยกกันอยู่แล้วเริ่มละหองละแหงแม่เขาก็เลยไปขายบริการแล้วก็เหมือนได้สามี
เป็นชาวต่างชาตินะคะ ได้เป็นชาวต่างชาติแล้วเขาก็คือบอกว่าจะกลับมาดูลูกแต่เขาอะไปอยู่เมืองนอกอะไม่กลับมาดูลูกเลยอะตินก็เลยกลายเป็นว่าเป็นปมคือทั้งแบบพ่อก็แบบไม่สนใจตัวเองนะคะไม่สนใจตัวเองไม่สนใจน้องแม่เองก็ไม่สนใจตัวเองไม่สนใจน้องถ้าทุกคนรักพวกเราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันมันก็คงไม่เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยก็ทางตูนเองฟังก็คืออึ้งนะสิเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่คือตูนก็บอกว่าแต่ตุนไม่ได้คิดแบบนั้นนะตุนก็คือยังรักพี่อยู่อะไรเงี้ยคือตุนเขาไม่ได้รู้สึกว่าขาดความอบอุ่นอะไรเลยเพราะว่าแค่มีพี่ตินน่ะตุนก็คือมีความสุขมากๆแล้วอะไรเงี้ยแต่ตินไม่ใช่แบบนั้นนะตินเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่กดดันทั้งพ่อทั้งแม่แล้วเขาก็คือต้องปากกัดตีนถีบเพื่อเลี้ยงน้องคนหนึ่งอ่ะแต่เขาอะกลับไม่ได้แบบไม่ได้รักน้องขนาดนั้นเหมือนเขาอะพยายามแบบทำดีเพื่อที่จะวางแผนแก้แค้นคนที่ทำให้เขาเสียใจแต่ด้วยน้องอ่ะเขาไม่ได้ทำให้พี่ตินเสียใจไงเขาก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องโกรธน้องแต่เขารู้ว่าเขาต้องดูแลน้องแต่เขาไม่ได้รักน้องตูนเองก็แบบรู้สึกแบบอึ้งที่แบบที่ผ่านมาน่ะที่พี่ตินดูแลเขาอย่างดีอ่ะทำกับข้าวคอยเป็นห่วงเป็นใยอ่ะมันไม่ใช่ความรักนะมันเป็นแบบการทำหน้าที่ของเขาเพื่อให้เขาที่จะฆ่าใครสักคนสำเร็จไปเป็นลายๆเท่านั้นเองแล้วหลังจากที่ตินพูดไปเขาก็พูดจบเขาก็คือหัวเราะแล้วเขาก็คือยอมให้แบบตินจับในขณะเดียวกันทางทีมจับกลุ่มเนี่ยเขาทางทีมตำรวจเขาก็เลยมาถึงพอดีตุนก็แบบได้แต่อึ้งนะคะแล้วก็ทำได้แค่จับพี่ชายตัวเองเข้าคุกไปนะคะด้วยความแบบเสียใจเสียใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้ถามถึงคดีของเด็กด้วยอะไรเงี้ยว่าแบบแล้วเด็กเขาบอกว่าเขาไม่ชอบความไม่ตรงไปตรงมาเขาก็คือฆ่าเด็กไปด้วยฆ่าพ่อกับแม่เด็กไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในเมื่อแบบรับผิดชอบลูกไม่ได้ดูแลอะไรไม่ได้มันก็ควรจบปัญหาด้วยกันไม่ต้องมีชีวิตอะไรเงี้ยแม้กระทั่งเด็กเขาไม่มีสิทธิ์เลือกเขาก็ไม่ต้องมาอยู่กับความลำบากแบบนี้คือเขาคิดแทนคนอื่นไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยฆ่าครอบครัวนี้ตายไปด้วยอย่างเงี้ยส่วนจิวเนี่ยที่ไปตามสืบเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ได้แบบเกี่ยวอะไรกับคดีหรอกแต่ว่าวันนั้นที่เขาขายขนมผู้หมวดจิวเนี่ยดันมาแบบพูดว่าแบบทำไมพี่ตินขายขนมถูกจังอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนดูถูกขนมเขาอะไรเงี้ยคือประเด็นว่าตินเขาคิดว่าจริงๆไม่ควรจะพูดสำหรับคนรวยมันก็พูดได้แหละว่าขนมถูกแต่สำหรับคนไม่มีตังค์มีโอกาสได้กินแค่ชิ้นเดียวเองหรออะไรเงี้ยแม้ขนาดบอกว่ามันถูกพ่อเขาก็ซื้อให้เด็กกินแค่ชิ้นเดียวเขาก็เลยสงสารเด็กแล้วก็แบบโกรธจิวด้วยก็เลยแบบแค่สั่งสอนจิวเฉยๆก็คือช่วงที่จิวได้รับบาดเจ็บเนาะก็เลยแค่สั่งสอนเฉยๆเท่านั้นเองอะไรเงี้ยส่วนรันเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบเข้ามาทำให้แผนแย่อะไรเงี้ยแต่ด้วยเขาเนี่ยเขาก็คือแค่แบบเขาเห็นเขาก็เลยทำแค่นั้นเขาก็เลยให้รันแค่สลบเฉยๆนะคะเรื่องราวมันก็คือเป็นประมาณนี้ตัวปัญหาสุดก็คือเป็นพี่ตินแหละพี่ตินก็แบบตกอยู่ในภาวะที่เป็นจิตเวชไปนะคะแต่ว่าก็ต้องโดนลงโทษลงทันไปตามระเบียบพอเช้าวันถัดมาข่าวมันก็สะพัดไปเนาะว่าแบบลูกของพบทบเขาเรียกว่าผู้บังคับบัญชาการเนาะลูกของเต๋คือลูกชายคนโตเป็นฆาตกรนะคะแล้วก็ทางพ่อเองก็ทำคดีผิดก็คือจับแพะมารับผิดอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่มันไม่สมควรที่จะเกิดอะไรเงี้ยเป็นความผิดร้ายแรงทางเต๋เองเนี่ยก็คือแบบเครียดเนาะแน่นอนว่าเขาอาจจะต้องถูกปลดจากตำแหน่งเขาอยู่บนสูงสุดแล้วนี่เป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วนี่สูงสุดสสเองก็ไม่เอาเขาแล้วนี่เขาก็เลยแบบเครียดแล้วเขาก็ไม่อยากจะแบบเขาเรียกว่าเสื่อมเสียเกียรติหรือศักดิ์ศรีเขาก็นั่งเครียดนั่งดูข่าวไปแล้วเขาก็บอกกับพูดคนเดียวพึมพำว่าการมีครอบครัวทำให้ตัวเขาไม่เจริญหรือว่าถ่วงความเจริญเขานะคะทางเตดเองก็เลยแบบตัดสินใจหยิบดึงลิ้นชักออกมาแล้วก็หยิบปืนที่มีอยู่ก็เอาเข้าที่ปากตัวเองแล้วก็ปิดชีพตัวเองไปนะคะพร้อมกับเสียชีวิตในห้องทำงานที่อันแสนหรูหราแล้วก็ตำแหน่งของเขาเพียบพร้อมนะคะเขาก็ตัดสินใจปิดชีพจบไปพร้อมๆกันกับข่าวที่เป็นอยู่ค่ะหลังจากที่ทุกอย่างเหมือนจะจบลงนะคะทางบิ๊กเตดเองก็เสียชีวิตนะคะทางตีนเองก็โดนจับเข้าคุกไปนะคะส่วนทางตูนเองก็อยู่ในสภาวะที่แบบหมดอะไรตายอยากแล้วก็
ทั้งมองหน้ารันไม่ติดทั้งมองหน้าพ่อรันไม่ติดทั้งตัวเองก็ไม่เหลือใครอ่ะมันอยู่ในแบบความแบบอึมครึมอ่ะทั้งที่ตูนเองพยายามทำทุกอย่างให้ทุกคนได้รับความเท่าเทียมพยายามช่วยเหลือทุกๆคนแต่กลับกลายเป็นว่าตัวเองอยู่กับสิ่งที่มันไม่ดีแล้วก็อยู่กับอะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้คนรอบข้างคนที่ตัวเองรักอะเสียใจแม้กระทั่งพี่ชายตัวเองก็ยังเป็นแบบนี้ตัวเองก็ยิ่งเสียใจไปทันใหญ่นะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าตูนเองก็เลยตัดสินใจนะคะที่จะลาออกจากงานนะคะแล้วก็ปกติเนี่ยการลาออกมันก็ต้องแบบอย่างน้อย1 เดือนนะคะแต่ว่าเขาอะไม่ไหวจริงๆตุนนะไม่ไหวจริงๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาสูญเสียหมดทุกคนเลยแม้กระทั่งมีรันเองอะเขาก็รู้ว่ารันเองก็เสียใจเพราะว่าตูนเองอยู่กับรันทุกช่วงเวลานะคะเคสทุกเคสศพทุกศพที่รันอะเป็นคนชันสูตรนะคะก็รู้อยู่ว่ารันต้องเจ็บปวดแค่ไหนแล้วก็โดยเฉพาะเป็นพี่ชายของคนที่ตัวเองรักมันจะมองแบบหน้ากันยังไงอะไรเงี้ยตุนก็แบบตกอยู่ในความคิดนั้นแบบอยู่นานพอสมควรแล้วก็เลยตัดสินใจลาออกนะคะแล้วก็ตัดสินใจจะไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะคะแต่ก็ไม่ได้บอกใครแล้วก็พอวันที่พี่ตินนะคะได้ถูกศาลตัดสินให้ประหารชีวิตนะคะทางตูนเองก็เลยได้ไปเยี่ยมพี่ชายนะคะที่ห้องขังนะคะแล้วก็เลยได้พูดคุยกะว่าจะได้เห็นหน้าพี่ชายตัวเองที่เป็นพี่ที่แสนดีอีกสักครั้งแต่เปล่าเลยค่ะพอไปถึงพี่ชายก็คงยังเป็นคนมีสีหน้าที่ไร้เยื่อใยแล้วก็ไร้การรู้สึกผิดนะคะก็แล้วเขาก็คือทำได้แค่แบบบางทีก็คือหัวเราะอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นจิตเวชไปแต่มีสิ่งหนึ่งที่ตุนอยากจะถามว่าพี่ฆ่าแม่รันทำไมฆ่าแม่รันทำไมเพราะว่าก็คือเป็นคนที่ตัวเองรักเนาะก็เลยอยากรู้อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกไปว่าคนที่7เนี่ยคือเขาไม่ได้ตั้งใจฆ่าแต่เมื่อขึ้นรถมาแล้วเมื่อเขารู้ไปแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยฆ่าเลยตามเลยโดยที่ไม่ได้รู้สึกผิดโดยที่ไม่รู้สึกว่าเขามีใครรออยู่หรืออะไรรออยู่แล้วพี่ตินก็อยู่แบบสภาวะที่แบบไม่ใช่มนุษย์แล้วก็หัวเราะไปด้วยตุนก็ได้แต่อึ้งนะคะแล้วก็กัดเหมือนทุบกำปั้นใส่โต๊ะเลยประมาณเนี้ยแล้วก็ยังพูดอีกว่าเนี่ยพ่อเนี่ยก็ไม่เคยรักพวกเราหรอกขนาดวันที่แบบจะชวนพี่ไปเที่ยวก็ชวนแต่พี่บอกว่าห้ามบอกตินเด็ดขาดเพราะว่าพ่อไม่เคยยอมรับตินเลยเพราะว่าวันที่เลิกกับแม่ตินดันแบบไม่ใช่ตุนดันเพิ่งจะอยู่ในท้องแม่อะไรเงี้ยกลายเป็นว่าบิ๊กเตดก็คือไม่ยอมรับก็เลยโทษประมาณว่าเห็นไหมพ่อก็คือไม่รักพวกเราเลยไม่รักแกเลยอะไรประมาณเนี้ยตุนก็เลยบอกว่าผมไม่ได้ฉันไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ยเรื่องมันเกิดมาแล้วก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าจะให้ใครมารักแค่พี่ชายคนเดียวก็พอเพราะว่ายังไงตูนเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องรักพ่อตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่คือด้วยคำพูดพี่ชายก็คืออยากให้ทุกคนคิดเหมือนตัวเองอยากให้เกียรติเหมือนตัวเองเกียรติอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ตีนเป็นคนแบบก็คือเป็นคนแบบยุติธรรมแหละแต่ว่าการตัดสินใจมันไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะล่าสุดก็คือได้แต่หัวเราะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เลยจับพี่ตินเข้าไปตามเดิมนะคะแบบอาการจิตเวชเยอะอะไรเงี้ยตุนก็คือแบบเดินคอตกออกจากห้องขังก็คือไม่สามารถมามองหน้าพี่ชายตัวเองได้เหมือนเดิมแล้วเขากลายเป็นคนละคนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็พอกลับไปบ้านใช่ไหมพอลานเองก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลพอรู้เรื่องว่าแบบตุนจะตัดสินใจลาออกก็เลยไปแบบเหมือนไปเจอกันที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าการเจอกันในครั้งนี้มันอยู่ในสภาวะที่แบบต่างคนต่างช็อกลันก็รู้แล้วว่าใครฆ่าแม่ตัวเองแบบโหดเหี้ยมก็อยากจะรักอยู่นะอยากจะแยกความรู้สึกนี้ออกอยู่มันก็คือแบบมันก็ต้องใช้เวลาทำใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วส่วนตูนเองก็รู้สึกผิดที่แบบคือแบบทุกอย่างโทษตัวเองไปหมดถ้าไม่มีตัวเองหรือถ้าไม่มีพี่ชายตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่คนที่ตัวเองรักก็คงไม่เป็นแบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าต่างคนต่างอยู่ในสภาวะแบบเสียใจมันก็เลยกลายเป็นว่ากอดกันนะคะแล้วก็บอกว่าจะย้ายจากบ้านนี้นะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าไปไหนรันก็เข้าใจว่าเดี๋ยวเราจะแบบปล่อยกันไปแค่นี้แยกย้ายกันไปแค่นี้มันก็เลยแบบพูดอะไรไม่ได้มากกว่านี้เพราะรู้แหละว่าในใจต่างคนต่างเจ็บก็เลยได้แต่แบบเดินกลับไปนะคะแล้วก็ขึ้นรถไปแต่ก่อนไปเขาก็คือพูดกับตูนว่าไม่คิดจะลารันบ้างเลยเหรออะไรเงี้ยประมาณนี้แต่ก็ตูนก็บอกว่าก็คิดจะบอกอยู่แต่ว่าก็เลยแบบอยากจะเก็บของเก็บอะไรก่อนอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็เลยแบบได้แต่กอดกันนั่นแหละกอดกันเบาๆทุกคนก็แบบ
เดินจากกันไปโดยที่ไม่หันกลับมามองเลยอ่ะรันเองก็เดินขึ้นรถมาสด้าสีแดงของรันไปนะคะแล้วก็คาดเข็มขัดทางตุนก็ได้แต่ยืนมองแล้วก็แบบน้ำตาตกอ่ะยืนมองตอนไปส่งขึ้นรถอ่ะส่วนรันก็ไม่หันกลับมาเลยแล้วก็ขับรถไปเลยนะคะหลังจากที่ทุกอย่างได้จบลงแบบแยกทางกันไปนะคะจนกระทั่งปลายปีนะคะเข้าฤดูหนาวทางตุนเองอ่ะก็นึกได้ว่าตัวเองต้องไปพักผ่อนบ้างแหละรีแลกซ์บ้างแหละนึกได้ว่าตัวเองอ่ะจองที่พักกิ่วคำปองใช่ไหมกิ่วแม่ปานกิ่วแม่ปานไว้กิ่วแม่ปานไว้นะคะซึ่งตอนนั้นอ่ะแพนจะไปเที่ยวกับคนรักของตัวเองแต่ดันก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยแต่จำได้ว่าเป็นวันนี้แหละก็เลยตัดสินใจจองเที่ยวบินนะคะแล้วก็บินไปที่เชียงใหม่นะคะกิ่วแม่ปานบินไปที่เชียงใหม่นะคะในขณะนั้นก็พายเป้พายอะไรไปถึงเชียงใหม่ที่พักเรียบร้อยนะคะวางกระเป๋าลงซึ่งไปถึงก่อนเวลาเช็คอินอยู่แล้วนะคะก็ไปถามพนักงานไม่ใช่พนักงานก็เลยถามว่าคุณลูกค้าจองในชื่อของใครคะก็ตุนก็เลยบอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อของตุนหรือว่าเป็นชื่อของเชอรันค่ะพนักงานก็เลยรีบตอบว่าอ๋อคุณเชอรันมาถึงก่อนแล้วค่ะมาถึงมาสักครู่นี้แล้วตุนก็อึ้งแล้วเชอรันไปไหนคะอะไรเงี้ยเชอรันไปไหนคะอ๋อเพิ่งออกไปแล้วค่ะออกไปกับรถเนี่ยเขาจะไปแบบเที่ยวตามสถานที่ต่างๆก่อนที่จะเช็คอินค่ะอะไรเงี้ยตุนก็เลยรีบฝากของแล้วก็รีบออกไปนะคะพอดีเป็นเที่ยวรถพอดีแต่ว่าคนละรอบนะรันก็อาจจะออกไปก่อนหน้านี้แล้วแหละแล้วทีนี้ก็คือตุนก็เลยตามไปตุนเองก็ลงทุกสเตตัสทุกสถานะที่เขาให้ลงเที่ยวอะลงทุกจุดเพื่อตามหารันนึกออกปะลงไปทุกจุดน่าจะผ่านไปเกือบประมาณ3จุดก็ไม่เจอรันแล้วไปเหมือนกับไปจุดที่4คือเป็นจุดที่ต้องชมวิวนะคะหมอกชมวิวชมหมอกนะคะเป็นแบบลานชมวิวแล้วเหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังอยู่นะคะก็จำได้แหละในจังหวะที่แบบรันกำลังเสยผมแบบนี้จำได้เลยว่าเป็นรันแน่นอนตุนก็แบบใจตุ้มๆต่อมๆแล้วเฮ้ยแบบเจอคนรักตัวเองอะไรเงี้ยเพราะมันจากกันแบบรักกันเนาะมันก็คือแบบมีเหตุจำเป็นต้องให้แบบแยกกันอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ๆนะคะเดินเข้าไปใกล้ๆแต่ยังไม่ได้ทักอะไรนะเดินไปใกล้ๆส่วนทางรันเองอ่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยใครมาเดือบอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยก็เลยหันไปมองทางรันก็ตกใจนะว่าแบบตุนมาได้ยังไงอะไรเงี้ยมาได้ยังไงก็แบบไม่ได้ถามไถ่กันมากก็เลยบอกว่าก็คือแบบแพนจะมาเที่ยวก็เลยแบบที่ยังโชคดีที่ได้เจอกันตรงนี้อะไรเงี้ยก็พูดกันแค่นี้แล้วก็เลยถามว่ากำลังทำอะไรอยู่ก็ถ่ายรูปกำลังถ่ายรูปรันก็กำลังถ่ายรูปทีนี้ก็เลยสอนกันถ่ายรูปนะไม่ใช่ตูนถ่ายรูปกิ๊บไม่แน่ใจว่าเป็นกล้องใครนะก็ที่แน่ๆก็เหมือนแบบตูนสอนรันถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุยกันไปหัวเราะคิกคักก็รีแลกไปช่วงนึงแต่ว่ายังมีความเก๊กอยู่มันเหมือนคนแบบเลิกกันแล้วกลับมาเจอกันใหม่นึกออกปะไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็เก๊กกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยรันก็บอกว่าเรายังไม่มีรูปคู่กันเลยค่ะอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่างั้นก็ให้แบบนักท่องเที่ยวช่วยถ่ายรูปให้เราไหมค่ะก็เลยได้ถ่ายรูปวิวตรงนั้นน่าจะหลายรูปอยู่เหมือนกันนะคะหลังจากนั้นก็ได้ไปเที่ยววัดไหว้พระตรงดอยอินทนนท์ดอยอินทนนท์ตรงไหว้ต่างๆจนกระทั่งนะคะครบทุกจุดชมวิวแล้วก็เลยกลับมาที่พักนะคะกลับมาที่พักนี่ก็มืดแล้วมันก็มืดแล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นก็เรารีบไปอาบน้ำกันดีกว่าเพราะว่าแบบถ้ามันดึกไปกว่านี้มันจะหนาวนะคะก็งั้นก็ให้พี่ไปก่อนรันก็บอกเงี้ยรันก็บอกว่าตุนก็เลยบอกว่าให้รันไปก่อนก็ถกเถียงกันอยู่นานก็เลยตัดสินใจเป่ายิงฉุบนะคะช่วงแรกก็เป่ายิงฉุบพับเสมอกันเอาใหม่รอบที่2รันก็เลยพับพี่ตุนก็พึบเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าตุนแพ้ในคืนนี้ก็เลยตุนก็เลยต้องหยิบผ้าเช็ดตัวไปอาบน้ำก่อนก็เดินแบบสงอกสงแงกไปก็คือไม่อยากอาบน้ำมาขี้เกียจก็เลยต้องเดินไปอาบน้ำแต่ความสัมพันธ์ก็เริ่มจะดีขึ้นมาบ้างแล้วนะเพราะว่าคุยกันมากขึ้นก่อนที่จะขึ้นห้องก็คือแบบเถียงกันอยู่นานนะเพราะว่าเหมือนคนแบบไม่เคยเจอกันแล้วก็แบบทะเลาะกันก็แบบว่าถ้าเกิดรันมาก่อนก็ให้รันไปนอนเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ไปนอนที่อื่นแต่บังเอิญพนักงานบอกว่าห้องเต็มทุกห้องมาในจังหวะที่ก่อนจะไปอาบน้ำใช่ไหมทุกคนเข้ามาในห้องเขาก็แบบมองดูวิวในห้องก่อนใช่ไหมคะว่าเตียงเป็นคิงไซส์นะตอนนั้นจองตอนแบบสวีทกันอยู่นะคะแล้วก็ข้างหน้าเป็นประตูบานเลื่อนนะแล้วก็มีระเบียงมีเปมีจุดชมวิวนะคะเรียบร้อยเลยดีทุกอย่างนะคะแล้วก็กลับเข้ามาก็เลยแบบแยกไปอาบน้ำโดยพี่ตุลแพ้นี่พี่ตุลก็ต้องไปอาบน้ำก่อนใช่ไหมพี่ตุลก็แบบเดินสงอกสงแงกไปอาบน้ำเพราะว่า
เพราะว่าแพ้ขี้เกียจอาบน้ำหนาวก็เลยไปอาบน้ำนะคะในจังหวะนั้นก็คือรันก็เก็บข้าวเก็บของไปพอเก็บข้าวเก็บของไปรันก็พี่ตุลก็อาบน้ำเสร็จพอดีนะคะรันก็เลยไปอาบน้ำนะคะพอออกมาพี่ตุลก็ใส่เสื้อผ้าก็เลยแบบอากาศหนาวแบบนี้ต้องแบบสั่งเบียร์มาแล้วไหมอะไรเงี้ยก็เลยสั่งเบียร์มา2 กระป๋องนะคะทันใดกันนั้นก็แบบพนักงานก็เอาเบียร์มาส่งนะคะเบียร์มาส่งเสร็จตุลเองก็เลยออกไปจิบเบียร์อยู่ข้างนอกตรงระเบียงพร้อมกับบรรยากาศมันหนาวนี่ก็เลยหยิบผ้านวมสีขาวไปพันตัวเองไปดักแด้แล้วพร้อมกับกระดกเบียร์อยู่เปข้างหน้านะคะจากนั้นก็คือรันก็เดินออกมาแล้วก็แบบไปเห็นพี่ตัวเองว่าแบบเอาผ้าม้วนตัวเองเป็นดักแด้ก็ขำอย่างนี้ก็แบบอมยิ้มอยู่ข้างในแล้วก็แบบเปลี่ยนชุดก็เลยแบบออกไปแบบนั่งคุยกันข้างหน้านะคะตรงระเบียงจังหวะนั้นก็บอกว่าพี่เอามาเผื่อคนละกระป๋องอะไรเงี้ยก็เลยแบบนั่งจิบเบียร์ไปด้วยกันนะคะอากาศก็แบบเริ่มจะวอร์มขึ้นมาละเริ่มจะอบอุ่นแล้วเพราะว่ากินแอลกอฮอล์นะมันก็เริ่มแบบอบอุ่นเข้ามาบ้างก็นิ่งอยู่สักพักก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นคุยกันยังไงทางพี่ตุลก็เลยบอกว่าน้องเห็ดเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะน้องรันก็เลยบอกว่าน้องเห็ดสบายดีอ้วนท้วนสมบูรณ์อะไรเงี้ยขนฟูแล้วก็ถามว่าอาหารกินหมดหรือยังที่ซื้อว่าโอ้มันก็นานแล้วเนาะ กินหมดแล้วรันซื้อไปเติมแล้วสงสัยแบบกินหมดเร็วติดใจคนซื้ออะไรประมาณนี้ก็เลยไม่ได้พูดอะไรอีกแล้วก็ทุกคนก็คือไม่ได้พูดถึงเรื่องอดีตเลยนะทุกคนเพราะว่าแบบมันเป็นเรื่องที่แบบท็อกซิกเนาะก็แบบคุยกันแต่เรื่องแบบณปัจจุบันก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องอดีตอีกเลยนะคะแล้วก็เลยถามว่าแล้วไม่ถามถึงแม่น้องเห็ดบ้างหรอทำไมถามถึงแต่น้องเห็ดอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าแล้วรันเป็นยังไงบ้างแล้วมีคนมาจีบบ้างไหมอะไรเงี้ยรันก็บอกว่าก็มีคิดว่ายังไงล่ะอะไรเงี้ยก็บอกว่าไม่เชื่อหรอกตุลก็บอกว่าไม่เชื่อหรอกแล้วก็หัวเราะไม่เชื่อได้ไงก็มีจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทางผู้หมวดเองก็แบบพี่ตุลก็แบบหงอยๆไปรันก็บอกว่าล้อเล่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบพูดเสร็จก็เลยหัวเราะนะทางตุลก็เลยยิ้มได้ขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วก็รันก็เลยถามว่าพี่ตุลล่ะเป็นยังไงบ้างไม่เห็นเล่าให้ฟังเลยตุลก็บอกว่าตอนนี้พี่ก็เรียนนิติจะไปเป็นนิติอะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่เป็นตำรวจแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่นะคะแล้วก็ยังมีความคิดแบบฝันร้ายอยู่ว่าแบบพี่ตัวเองจะมาฆ่าแต่ก็ไปหาหมอแล้วนะหมอก็คือให้ยามาแต่ก่อนกินทุกวันตอนนี้อาการดีขึ้นละฝันมันก็คือลดลงแล้วก็กินยาเป็นแบบ2 วันที่กินที่อะไรเงี้ยค่ะก็คือดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแต่อีกอย่างนึงก็คือพี่ฝันถึงเธอด้วยนะอะไรเงี้ยแต่หมอบอกว่าถ้าฝันถึงเธอเนี่ยถ้าฝันถึงเธอคงช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าแบบมันเป็นจิตใต้สำนึกรันก็บอกว่าแล้วฝันถึงรันมันไม่ดีหรออะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้พูดอะไรก็แบบอมยิ้มกันนะแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าแล้วก็เลยมองไปเห็นแบบจี้สร้อยที่เคยซื้อที่เป็นใบไม้นะก็บอกว่ายังใส่อยู่หรออะไรเงี้ยรันก็บอกว่าก็ยังรออยู่ยังรอพี่อยู่เสมอนะอะไรเงี้ยก็คือแบบอยู่ในแบบคำพูดที่แบบคิดถึงกันนะเนาะแบบเหมือนกับมาบอกรักกันอีกรอบนึงเพราะว่ามันบอกคิดถึงกันอีกรอบนึงอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นแบบตุลก็เลยแบบเริ่มน้ำตาซึมแล้วก็บอกกับรันว่ารันพี่คิดถึงรันนะอะไรเงี้ยพี่คิดถึงรันนะรันก็เลยบอกว่าแล้วก็เลยถามรันคืนว่าแล้วรันคิดถึงพี่ไหมอะไรเงี้ยแล้วรันคิดถึงพี่ไหมรันก็เลยแบบมองไปแบบนอกตรงแบบชมวิวไปมองไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยบอกว่าก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็หลับตาลงมาคือแบบตุลสังเกตว่าน้องน้ำตาคอไหลลงอะไรเงี้ยก็ไม่ได้พูดอะไรทางพี่ตุลก็เลยจับหน้าน้องมาแล้วก็แบบเหมือนเช็ดน้ำตาให้เลยเอามือแบบนิ้วโป้งจับเงี้ยก็ใช่ปะจับปาดน้ำตาให้แล้วก็จุ๊บหน้าผากน้องเบาๆอะไรเงี้ยเป็นแบบเหมือนการปลอบโยมกันละกันที่ผ่านมามันก็คือหนักหนามากพอแล้วว่าก็เลยปลอบโยมกันแล้วก็แบบน้องเองก็แบบก็แบบลืมตาแล้วก็เลยจุ๊บปากพี่ตุลไปแล้วก็ต่างคนหลังจากนั้นก็คือแบบความรุนแรงมันก็คือมากขึ้นแล้วแบบก็เขาบอกว่าก็คือแบบเอียงหน้าจุ๊บกันมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็คือแบบแรงขึ้นแล้วก็ล็อกหัวกันใช่ป่ะเอามือแบบไปข้างหลังนี้แล้วก็แบบล็อกหัวกันไปอะไรเงี้ยส่วนมือพี่ตุลเองก็แบบเอาไปเข้าไปในเสื้อข้างหลังกะว่าแบบจะปลดบาร์นั่นแหละก็คือแบบนัวเนียกันสักพักนึงจะปลดบาร์แล้วน้องเขาเลยบอกว่าเข้าข้างในกันดีไหมอะไรเงี้ยเข้าข้างในกันดีไหมก่อนจะแบบเลยเถิดไปกว่านี้เสร็จจากนั้นตุลก็เลยแบบลุกขึ้นเลยผ้าห่มก็ไม่เอาทิ้งนวมไว้บนนั้นแหละบนเปนั่นแหละแล้วก็รันก็เลยจะปิดประตูยังไม่ได้ปิดประตูสนิทเลยประตูยังแบบยังอ้าอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยก็รีบจับน้องมาแบบ
มาพิงกับเก้าอี้ในห้องมันก็จะมีเก้าอี้โต๊ะกินน่าจะเป็นโต๊ะกินข้าวนะแล้วก็เก้าอี้นั่งอะไรเงี้ยจับน้องไปพิงหลังจากนั้นก็แบบเริ่มเลยค่ะเริ่มแบบลังเลงตะลุมบอลนะตะลุมบอลก็คือต่างคนต่างแบบจับผมกันอย่างเงี้ยก็คือล็อกเนาะตามสเต็ปเลยก็ล็อกหัวนะคะหลังจากนั้นก็คือแบบใช้มาเล่นมือก็แบบอีกมือหนึ่งก็แบบจุ๊บไปด้วยนะแกะกระดุมไปด้วยจนแกะสำเร็จนะเม็ดสุดท้ายก็กำลังจะถอดออกแล้วก็มันก็คือแบบเหลือแต่บาร์แกะน้องก่อนนะน้องแกะออกก่อนแล้วน้องแกะพี่ทีหลังพี่แกะไวกว่านะพี่เก่งกว่านะแล้วก็แบบแกะกระดุมตืดเสร็จเหลือแต่บาร์ของรันใช่ไหมก็พี่ตุลก็คือมองแล้วก็กะว่าแบบจะปลดเสื้อบาร์แล้วก็เอานิ้วเกี่ยวสายบาร์ออกแล้วก็เอาเอื้อมมือจะไปปลดบาร์ข้างหลังแบบก็จังหวะที่แบบโน้มไปปลดบาร์ใช่ไหมรันก็เลยบอกว่าตะขอหน้าค่ะคนเก่งอะไรเงี้ยกระซิบบอกนี่แล้วก็เหมือนกับขำในความไม่รู้ของพี่เขาว่าแล้วก็อมยิ้มตุนเองก็แบบถอยออกมาเนาะพอถอยออกมาเสร็จก็แบบกะว่าจะถอดให้น้องส่วนน้องสรุปน้องถอดเองนะทุกคนน้องก็เลยถอดเองพอน้องถอดเองเนี่ยก็ตุนได้แต่มองแล้วแบบใจมันกระโดดโลดเต้นไปแล้วว่าใจมันกระโดดโลดเต้นแล้วแบบก็ต้องไปต่อใช่ไหมก็ต้องไปต่อเห็นแบบมาแบบนี้แล้วทีนี้ก็เลยแบบเริ่มกันต่อนะคะค่ะพี่ตุลนะตุลก็เริ่มจากที่เดิมเลยแตะมาเรื่อยๆนะคนมาเรื่อยๆจนกระทั่งแบบถึงโซนล่างแหละทางเชอรันเองก็แบบเขาก็บรรยายประมาณว่าเชอรันก็คือแบบแงนหน้าขึ้นแบบมือแบบ มือจับโต๊ะสองข้างแล้วก็คือแบบแงนหน้าขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมก็คือแอนตัวใช่ปะแอนหน้าอกรับกับพี่เขาอะไรเงี้ยเสร็จก็คือลงมาข้างล่างใช่ไหมพอลงข้างล่างมันใส่กับกกนอยู่ก็เลยบอกว่ายกก้นให้พี่หน่อยอะไรเงี้ยยกเอวให้พี่หน่อยก็เลยแบบยกแล้วก็ดึงลงในจังหวะนั้นก็คือแบบพอกกนมันล่วงใช่ไหมพี่เองก็เลยแบบจับขาน้องไปวางตรงเก้าอี้ที่มันอยู่ข้างๆคือแบบแวกคือแวกไปใช่ไหมแล้วก็แบบหลังจากนั้นก็คือแบบลงให้น้องนะฉ่ำมากตอนเนี้ยฉ่ำมากแล้วก็แบบตามสเต็ปก็จะมีแบบใช้มือใช้แบบนี้น้องด้วยแบบจนกระทั่งแบบน้องแบบ ล็อกหัวพี่น้องก็คือล็อกหัวพี่นะตอนอยู่ข้างล่างน้องก็ล็อกหัวพี่แบบจนกระทั่งแบบไปถึงสวรรค์แล้วก็เขาก็ทางพี่ตุลเขาก็บอกว่าพี่ตุลก็มีความภูมิใจมากแล้วก็มีความสุขมากที่พาน้องไปสวรรค์ได้อะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็แบบมาหยอกล้อกันอีกใช่ไหมพอหยอกล้อกันอีกสเต็ปหนึ่งก็เลยแบบยังไม่ไหวนะก็เลยจับน้องไปนอนบนเตียงใช่ปะจะอุ้มน้องไปนอนบนเตียงแต่คือจังหวะนั้นน้องก็คือเหมือนใช้แบบช่วงชุลมุนก็เลยจับพี่นอนแทนกำลังจะอุ้มไปค่ะอุ้มไปก็เลยอุ้มพี่นอนแทนนะคะแล้วก็คือรันก็เลยแบบค่อมอยู่ข้างบนใช่ไหมพอรันค่อมอยู่ข้างบนก็รันก็เลยแบบเริ่มทำให้พี่เขาอะไรเงี้ยรันก็แกะเสื้อก่อนแกะเสื้ออะไรเงี้ยก็ทันให้พี่เขาใช่ไหมก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วพอตรงหน้าท้องก็เลยแบบจำได้ว่าพี่ตุลคือช่วงในต่อสู้เขาจะโดนแบบใบมีดที่มันแหลมคมกรีดหน้าท้องซึ่งเขาเป็นคนทำแผลเองเขาจำได้เขาก็เลยแบบจุ๊บตรงแบบหน้าท้องให้แบบพี่เขาเบาๆมือต้องขยำมือก็ขยำข้างบนนะอันนี้ก็จุ๊บปากก็แบบจุ๊บตรงรอยแผลอะไรเงี้ยแล้วก็แบบจุ๊บมาแบบหน้าขาด้านในแล้วก็แบบทำให้พี่ตุลเหมือนพี่ตุลทำให้รันเลยอะไรเงี้ยก็คือทำให้แบบนั้นเลยและหลังจากนั้นก็คือแบบใช่หลังจากนั้นก็คือแบบน้องก็เลยแบบลุกขึ้นใช่ไหมลุกขึ้นแล้วก็นั่งชันเข่ามันน่าจะเป็นเหมือนโลสำเภาไหมจะนั่งชันเข่าบนตัวพี่ตุลอะไรเงี้ยนั่นแหละจนกระทั่งแบบเรียบร้อยนะแล้วก็รู้สึกว่าแบบพี่ก็เกรงช่วงที่แบบใช้ปากให้พี่เขาพี่เขาก็คือเกรงนะขาก็แบบจิกอยู่ที่พื้นเลยขาก็จิกเกรงแล้วก็แบบหน้าท้องก็คือแบบแอนเลยอะไรเงี้ยก็รู้แล้วก็มองหน้าพี่เขาแหละแล้วพอแบบฉ่ำแล้วใช่ไหมพอฉ่ำก็เลยแบบไปมองหน้าพี่เขาแล้วก็ถามพี่เขาว่าชอบไหมคะอะไรเงี้ยแล้วพี่ตุลก็บอกว่าชอบสิอะไรเงี้ยแล้วมันยังมีต่ออีกนะอันนี้ยกที่2นะเราได้ไปต่อยกที่3กันนะค่ะหลังจากยกที่2ผ่านไปนะพอรอบที่3เนี่ยก็คือช่วงจังหวะนั้นคือถอดเสื้อผ้ากันหมดแล้วใช่ไหมทุกคนก็มันก็หนาวไงมันก็หนาวพี่ก็เลยจับน้องมากอดใช่ปะก็คือแบบจับน้องมานอนทับตัวเองนั่นแหละก็คือกอดแต่ไม่เอาผ้าห่มเพราะว่าผ้าห่มไม่อุ่นก็เลยเอาน้องมากอดแทนนะคะในจังหวะนั้นก็คือแบบยังไม่แบบวายนะทุกคนก็แบบมันเริ่มพอมันรีแลกซ์แล้วใช่ปะ
ก็เริ่มใหม่นะพี่ตุลก็จุ๊บหัวไหล่น้องจุ๊บหน้าผากจุ๊บอะไรมันก็ไปต่อทีนี้เครื่องก็สตาร์ทอีกตอนแรกรันก็คิดว่าแบบเฮ้ยจะพอหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต่ออีกนะพอต่อเนี่ยรอบเนี้ยก็จะแบบจะแปลกกว่าทุกท่าทีนี้ก็คือแบบก็เลยจับน้องยกขึ้นใช่ไหมตอนแรกน้องทับตัวพี่เขาอยู่ใช่ปะก็เลยจับน้องยกขึ้นนะคะน้องก็แบบอยู่ในแบบมือที่แบบที่เกาะพื้นก่อนเหมือนกับพยุงตัวเองที่เกาะพื้นก่อนใช่ไหมเหมือนค่อมเหมือนน้องค่อมอยู่อะไรเงี้ยค่ะพี่ก็แบบจุ๊บก็คือลงมาเรื่อยๆจนแบบตรงแถวนี้ใช่ไหมลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งแบบไปถึงโซนข้างล่างตรงแบบตรงนี้ใช่ไหมลงมาทีเนี้ยพอจะมันก็จะไปต่อใช่ไหมจะไปต่อคือเลยจับสะโพกน้องขึ้นมาตรงหน้าตัวเองใช่ไหมจับสะโพกน้องโยกขึ้นมาแบบขยับขึ้นมาให้มันแบบชนกับบริเวณหน้าตัวเองชนกับบริเวณปากตัวเองใช่ปะแล้วจังหวะนั้นน้องคือแบบก็เรื่อยๆได้แหละน้องก็เลยแบบเอามือไปแตะตรงหัวเตียงไว้นะ2 ข้างมันก็จะเสียการทรงตัวไงทุกคนพี่ก็แบบยังไม่หยุดพี่ก็แบบบรรเลงไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆนะคะน้องก็เซจนแบบทรงตัวไม่อยู่ก็มือก็ต้องพยุงน้องก็ต้องเกาะผนังนึกออกปะผนังหรือหัวเตียงนี่แหละต้องเกาะหัวเตียงมันนะหัวเตียงนึกออกปะ นั่นแหละน้องก็อยู่ข้างบนก็เกาะผนังไปส่วนพี่ก็คือนอนอยู่ข้างล่างก็แบบแล้วก็จับสะโพกน้องไว้ใช่ไหมก็จนกระทั่งแบบฉ่ำเหมือนเดิมนะคะจังหวะนี้ก็แบบทุกอย่างก็แบบกระเจิดกระเจิงไปหมดแล้วทุกคนแล้วแบบมันก็ฉ่ำเหมือนเดิมแล้วก็เรียบร้อยนะคะจนกระทั่งเช้านะทุกคนก็แบบนอนแบบเหมือนกับไม่ได้เจอกันนานการกระทำทุกอย่างเหมือนแบบโหยหาความรักมานานแล้วก็แบบคิดถึงกันมากๆนะคะแล้วก็กลายเป็นว่าทุกเรื่องราวที่แบบทุกทั้งหมดที่ผ่านมามันถูกแบบหลอมหายไปในคืนนี้คืนเดียวทุกอย่างมันเช้าวันถัดมากลายเป็นแบบเวอร์ชั่นใหม่โลกใบใหม่นะคะแม้ความรู้สึกที่มันเหมือนหน่วงอยู่ในใจแต่ว่ามันก็ถูกลบล้างไปหมดเพราะว่าทุกคนต่างก็ให้อภัยกันและกันนะคะแล้วก็พอเช้าวันถัดมาก็แยกย้ายกันจะกลับใช่ไหมพอแยกย้ายกันจะกลับเนี่ยก็น้องก็บินอีกไฟล์หนึ่งตัวเองก็บินอีกไฟล์หนึ่งก็เลยบอกว่างั้นเจอกันที่ดอนเมืองนะคะอะไรเงี้ยทุกคนก็แยกย้ายกันกลับไปดอนเมืองแล้วทีนี้ท้ายที่สุดก็ทุกอย่างมันก็จบแบบ happy ending นะคะแล้วก็เขาก็มีเหมือนกับเขียนแบบลูกเหมือนกับโลกคู่ขนานถ้าเกิดไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนก็คงทำอาชีพของตัวเองต่อไปส่วนพี่ตูนเนี่ยก็คงเป็นอะไรนะเป็นนิตินะคะส่วนรันก็เป็นหมอเหมือนเดิมนะคะก็มีพ่อแม่ของรันคงอยู่ถ้าไม่มีฆาตกรถ้าทุกอย่างถ้าครอบครัวของพี่ตินกับตูนดีทุกอย่างจะไม่เกิดแบบนี้นะคะแล้วก็ทุกคนก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติคุณวิสุทธ์ที่เป็นถักแถบแท็กซี่ก็ยังขับแท็กซี่ต่อไปคนขายบริการก็ยังขายต่อไปแม้กระทั่งพี่ตินกับกวินเองก็ยังคงเป็นเพื่อนกันต่อไปแล้วก็เปิดร้านเบเกอรี่ต่อไปนะคะทุกคนที่เคยเสียชีวิตก็ไม่เสียชีวิตคนที่เคยขับรถชนคนพิการหรือคนตายก็ได้รับค่าดูแลค่าเรียกว่าค่าชดเชยสมน้ำสมเนื้อหรือว่าพอเองก็รู้สึกผิดได้รับโทษสสเองก็รู้สึกผิดได้รับโทษอะไรเงี้ยถ้าทุกอย่างมันไม่มีฆาตกรมันไม่มีเรื่องแบบนี้ทุกคนก็คงมีความสุขนะคะไปแล้วนะคะแต่ว่ามันก็คือเป็นโลกคู่ขนานไงใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วก็จบนะคะจบแบบ happy ending ไม่รู้ว่าซีรีส์จะออกมาเป็นแบบไหนนะคะแต่คิดว่าก็ยังให้กำลังใจแล้วก็รอดูเรื่องจริงอีกทีหนึ่งนะคะทั้งหมดจบแล้วนะคะก็ขอโทษที่หากพูดอะไรไม่สนุกหรือว่าพูดอะไรผิดไปใครที่อ่านแล้วก็ขอโทษที่แบบอาจจะไม่ได้ตรงร่องตรงรอยนะคะเราทำทุกอย่างคอมพลีทแล้วส่งทุกท่านมาจนถึงปลายทางส่งทุกท่านมาจนถึงจุดฉาก NC เรียบร้อยนะคะก็ขออภัยขอบคุณที่ติดตามนะคะถ้าอยากแบบให้อ่านเรื่องไหนหรืออะไรก็ลองบอกกิ๊กมาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย